สวัสดีตอนเช้าจ้ะพี่น้องจ้าอ่ะมื้อนี้เดี๋ยวฝนจะพามาเฮ็ดสวนนะคะมื้อนี้บรรยากาศดีคักค่ะพี่น้องเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์เนาะค่ะของบ้านเฮาค่ะพี่น้องอันนี้เป็นน้องไก่ค่ะพี่น้องบรรยากาศดีคักค่ะมื้อนี้อันนี้เป็นต้นบลูเบลนะคะพี่น้องที่เห็นเป็นดอกสีม่วงๆเนี่ยค่ะเป็นดอกบลูเบลค่ะสวยมากๆเลยค่ะฝนก็ได้ปล่อยน้องกระต่ายเนาะค่ะออกมาแล่นเล่นข้างนอกค่ะมื้อนี้เขากับคงจะมีความสุขที่ได้ออกมานอกกรงเนาะค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะเขาเห็นเขาแบบนี้ก็มีความสุขตามไปน้ำค่ะนี่ก็เป็นต้นผักสลัดเนาะค่ะพี่น้องค่ะผักสลัดที่ฝนได้เพาะพันธุ์ไว้ค่ะพร้อมที่จะลงปลูกแล้วค่ะพี่น้องก็เลยจะพามาเฮ็ดนานผักเนาะค่ะมื้อนี้ค่ะจะเป็นต้นทามนะคะพี่น้องต้นทามที่ฝนได้ทำการปลูกตอนไปที่ตลาดขายต้นไม้ค่ะพี่น้องค่ะคงจะจำกันได้อยู่เนาะนี่ค่ะออกดอกสีม่วงกำลังสวยเลยค่ะนี่เป็นสะระแหน่ของบ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้องเป็นสะระแหน่ของไทยเนาะค่ะฝนกะปลูกไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะพี่น้องค่ะเขากับปงออกมาปงขึ้นมาอีกเนาะค่ะพี่น้องนี่ค่ะทนค่ะค่ะพี่น้องค่ะอยู่ในทุกสถานการณ์นี่เป็นต้นสตรอเบอรี่นะคะพี่น้องสตรอเบอรี่ก็เหมือนกันค่ะคันถึงช่วงซัมเมอร์หน้าร้อนนี่เขาก็จะปงขึ้นมาเองค่ะพี่น้องที่เราได้ปลูกไว้ปีที่แล้วค่ะพี่น้องค่ะออกดอกสวยเลยค่ะนี่ก็จะเป็นต้นผลไม้เนาะค่ะพี่น้องเป็นต้นกูสเบอร์รี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่ค่ะกำลังติดลูกเล็กๆเลยค่ะสุขภาพดีค่ะค่ะพี่น้องค่ะนี่ค่ะติดลูกหลายเลยค่ะปีนี้นี่เป็นดอก Forget Me Not นะคะพี่น้องเป็นดอกไม้ป่าค่ะพี่น้องค่ะนี่ก็จะเป็นต้นกระเทียมปลาเนาะค่ะพี่น้องนี่ก็จะเป็นดอกกระเทียมปลาดอกเขาสวยมากๆเลยค่ะพี่น้องเกิดเองนะคะฝนบ่ได้ปลูกนะคะอันนี้เขาเกิดเองตามธรรมชาติค่ะมันมีฝนกระจามาผสมดินเนาะค่ะพี่น้องค่ะผสมดินไว้ปลูกต้นผักสลัดเนาะค่ะนี่ค่ะเป็นดินที่เขาได้มาไว้เนาะค่ะพี่น้องจากการปลูกผักไมโครกรีนแล้วก็การผสมจากเศษอาหารต่างๆที่เฮาได้ทานเนาะค่ะพี่น้องก็เลยมาย่อยสลายไว้ค่ะพี่น้องค่ะเตรียมที่จะเอาต้นผักสลัดลงปลูกค่ะนี่เป็นหญ้านะคะพี่น้องหญ้าพอดีว่าสามีซื้อมานะคะพี่น้องค่ะเราก็เลยจะเอามาปลูกเฮ็ดสวนผักนะคะพี่น้องฝนบอกว่าจะซื้อมายังจะซื้อมายังหญ้าเดี๋ยวมันกระโปงเดี๋ยวมันกระโปงเองค่ะเดี๋ยวมันก็เกิดขึ้นมาอีกเราก็บอกว่า
บอบอบอฉันมากให้มันมีหญ้าพื้นหญ้ายางบ่อยากให้มันมีพื้นขี้ดินพะนะกระต่ายหน่อยสองตัวนี้มาก่อกวนมาก่อกวนนี่ค่ะนี่ก็เป็นหญ้าแผ่นที่เราได้ซื้อมานะคะพี่น้องแล้วก็มาเฮ็ดสวนตามสไตล์ของเรานั่นแหละค่ะคนอังกฤษเฮ็ดสวนถ้าสิซื้อมาอย่างเดี๋ยวกระโปรงเองเป๊ะคนประเทศนี้เฮ็ดสวนเปอีหลีจ้าฝนได้กาพักไว้ค่ะพี่น้องต้นกาพักฝนกำลังปงเลยค่ะพี่น้องนี่ค่ะดอกบลูเบลสวยมากๆเลยค่ะพี่น้องกระต่ายหน่อยสองตัวนี้ก็มีความสุขสนุกสนานค่ะจ้านี่ค่ะมองใดที่เป็นขี้ดินแล้วก็สิเอามาปูเอาหญ้ามาปูค่ะพี่น้องนี่ค่ะเราบอกว่าเบิ่งเรามันสบายตาดีค่ะพี่น้องค่ะก็ตามใจค่ะแล้วแต่ฝนกะบ่ได้เป๊ะอีหยังขนาดนั้นกับการเฮ็ดสวนค่ะพี่น้องเพราะว่าหญ้าต่อไปเดี๋ยวมันก็เกิดขึ้นมาเองค่ะแต่ว่าเรากะมันบ่สบายตาเวลาเฮาเบิ่งพะนะก็ตามใจค่ะอยากเสียเงินนี่จ้ะแล้วก็จะเอามาปูมองในที่หญ้ามันบ่ได้ปงค่ะพี่น้องนี่ค่ะอันนี้ปูเสร็จแล้วนะคะพี่น้องนี่ค่ะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะพี่น้องฝนก็จะมาเล็มหญ้าให้น้องกระต่ายเนาะค่ะพี่น้องหญ้าอ่อนๆค่ะพี่น้องค่ะก็จะมาเล็มตัดให้เขากินเนาะค่ะพี่น้องผสมกับต้นปั้นสิงโตเนาะค่ะพี่น้องนี่ค่ะจะได้สารอาหารหลากหลายอย่างเนาะค่ะพี่น้องนี่ค่ะเป็นหญ้าเบรกค่ะพี่น้องกาแฟคนละแก้วค่ะพี่น้องค่าเฮ็ดสวน
ค่าให้ส่วนกาแฟคนละแก้วนี่แหละค่ะพี่น้องฝนกะทําสวนเล็กๆน้อยๆไปทุกมือค่ะพี่น้องกะได้ปล่อยน้องกะน้องไก่น้องกะต้ายออกมาข้างนอกบ้างเนาะค่ะพี่น้องเขาอยู่ตอนนี้กงหลายเขาก็จะบ่ชอบปานใดเนาะค่ะพี่น้องก็เหมือนเฮาค่ะพี่น้องคล้ายๆกับคนเฮานั่นแหละเนาะค่ะสัตว์ก็ได้นี่ค่ะเขาได้ออกมาข้างนอกเขาก็มีความสุขเฮาก็มีความสุขไปน้ําค่ะพี่น้องค่ะกะขอบคุณทุกๆคนนะคะที่รับชมค่ะพี่น้องค่ะกะหวังว่าคงสิมากันเนาะค่ะพี่น้องกะฝนกับมาเฮ็ดสวนเล็กๆน้อยๆกะเบิ่งธรรมชาติไปน้ําค่ะพี่น้องค่ะบ่อยากให้ทุกคนเครียดค่ะอยากให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงทุกๆคนค่ะพี่น้องขอบคุณทุกๆการรับชมค่ะ